เขารับวิสัยได้บ้านคุณและขอเชื่อคุณจะโตขึ้นและมากขึ้น잘했어요. 한 두 분쯤은 자신이 없어서 이렇게 자꾸 아래를 내려다보면서 하는 분이 있고요. มีสองคนที่ยังดูเนื้ออยู่นะคะ 한 분은 외우기는 외우는데 눈을 감고 외우는 분이 있어요. มีคนหนึ่งท่องเก่งมากแต่หลับตาท่องค่ะ 전도할 때는 눈을 감고 물고기 입을 떠나면 살 수 있나요? 할 수 있나요? แต่ว่าเมื่อเราไปประกาศจริงๆเราหลับตาพูดกับเขาว่าถ้าปลาไม่ได้อยู่ในน้ำมันจะมีชีวิตอยู่ได้ไหมได้ไหมคะไม่ได้ 예, 좀 더 연습하면 눈을 뜨고 얼굴을 보면서 여유 있게 얘기해 줄 수 ค่ะ 있어요. การที่เราจะไปประกาศเราก็ต้องฝึกมองหน้ากับคนที่เราจะคุยด้วยแล้วก็สบตาแล้วก็คุยกับเขาด้วย 자, 누구에게 전도하라고 그랬죠? ค่ะเมื่อวานที่อาจารย์ได้สอนไปให้เราประกาศกับใครคะคนที่ 예, 택한 사람. 우리가 택한 사람을 어떻게 만날 수 있어요? เราจะเจอกับคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ได้อย่างไร อธิษฐาน 기도. 그래 어젯밤에 기도도 좀 했어요? เมื่อคืนได้อธิษฐานนะคะ 예, 기도를 많이 한 사람일수록 택한 자를 쉽게 합니다. คนที่อธิษฐานเยอะมากอธิษฐานเยอะจะเจอคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ให้เราประกาศ 기도를 조그만 사람은 자꾸 거절당할 수 있어요. ถ้าคนที่อธิษฐานน้อยเนี่ยจะเจอคนที่ปฏิเสธ 거절당하기 싫으면 아예 처음부터 기도를 많이 하세요. ถ้าเราไม่อยากให้คนปฏิเสธเราก็ต้องอธิษฐานเตรียมตัวเยอะๆค่ะ 택한 자를 만나서는 예수님을 그 자리에서 영접시켜야 한다. ถ้าเจอคนที่พระเจ้าเลือกสรรแล้วให้เขาต้อนรับพระเยซูณสถานที่นั่นเลย 우리가 전도할 때에는 설명하려고 하지 마세요. ค่ะเราอย่าไปอธิบายในขณะที่เราประกาศนะคะ 말은 짧게 할수록 좋다고 그랬어요. คำที่เราจะพูดกับเขาถ้อยคำประกาศเนื้อหายิ่งสั้นยิ่งดีค่ะ 우리가 얘기하는 목표는 마음을 열고 예수님을 모셔드리게 하는 데 있어요. และเป้าหมายที่เราจะพูดกับเขาก็คือให้เขาเปิดใจรับพระเยซู 예수님을 마음에 영접시킨 후에는 확인하였어요. 반드시. และเมื่อเขาต้อนรับพระเยซูเข้าในชีวิตของเขาแล้วยืนยันกับเขาด้วย 예수님이 지금 어디 계신가 물어보세요. ถามว่าตอนนี้พระเยซูอยู่ที่ไหน 자, 이제 여러분 외웠으니까 둘씩 짝을 지어서 자신 있게 복음을 소개하고 영접기도 시킨 다음에 확인을 해보세요. ค่ะตอนนี้ให้จับพูดนะคะให้ฝึกเหมือนปฏิบัติจริงเลยให้มองหน้าแล้วก็ประกาศกับเขาแล้วก็นำเขาอธิษฐานแล้วก็ยืนยันกับเขาด้วย 한 사람이 전도하면 그 다음 들은 사람은 다음번에 또 이쪽 상대에게 전도하고 주거니 받거니 하는 거예요. ให้สลับกันนะคะให้คนหนึ่งประกาศก่อนให้คนหนึ่งฟังเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งประกาศแล้วก็ให้คนหนึ่งฟังฝึกจริงๆเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะได้ไปทำค่ะ 자, 시작합니다. เริ่ม 실제로 이제 전도하러 나갑니다. ค่ะเราจะได้ไปประกาศจริงๆนะคะ 둘씩 짝을 지어갈 거예요. เมื่อออกไปนะคะเราต้องหาคู่เป็นคู่ 어디로 갈지를 먼저 둘이 손잡고 기도하세요. อาจจะปล่อยจะให้ไปเป็นคู่เราไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ไหนจะได้ไปประกาศใครเพราะฉะนั้นจับมือกันก่อน 주님이 여러분에게 알려주실 거예요. และพระเจ้าจะทรงนำไปค่ะ 그러면 서로 의논해서 의견이 일치하는 곳으로 가세요. เมื่อไปเป็นคู่นะคะเมื่ออธิษฐานเสร็จเมื่อเจอสองคนนี้ก็ต้องเป็นมีใจเดียวกัน 그 둘이 같이 가다가 우리 저 사람에게 전도해보자. 그러자. 그 사람을 만나서 가서 먼저 인사하고 이제 말을 거는 거예요. ค่ะเมื่อไปเป็นคู่นะคะสมมติไปเป็นคู่แล้วก็เจอคนนั้นสองคนก็ตกลงกันว่าเอาเราประกาศกับคนนี้ดีไหมโอเคก็เตรียมตัวกันแล้วก็ทักทายสวัสดีเขาก่อนค่อยเริ่มประกาศ 주저 하지 마세요. อย่ารู้สึกเขินอายนะคะ 자신감이 없으면은 상대방도 진지하게 안 듣습니다. ถ้าเรารู้สึกเขินอายไม่มีความมั่นใจคนฟังเขาก็ไม่ค่อยเชื่อถือเรา 우리가 전하는 예수는 지옥 갈 영혼을 천국 가게 만드시는 우리의 구주세요. เพราะว่าข่าว
าวดีที่เราจะไปประกาศนั้นเป็นข่าวประเสริฐเป็นข่าวดีมีฤทธิ์เดชที่จะเปลี่ยนแปลงคนที่จะไปนรกให้ไปสวรรค์ค่ะ 확신을 가지고 전하세요. ให้มีความมั่นใจประกาศอย่างมั่นใจค่ะ 아멘. 아멘. 자 이제 오전에 하던 얘기를 계속 이어서 하겠습니다. ค่ะต่อเมื่อเช้านะคะ 우리는 여기만 생각하며 살면 다음 세대를 준비할 수 없다. ถ้าเราคิดถึงเพียงแค่โลกปัจจุบันนี้เราจะไม่คิดถึงแล้วก็จะไม่มีการเตรียมตัวสำหรับโลกหน้า 우리나라만 염두에 두고 살면 다른 여러 나라를 위해서 일할 기회가 없다. เช่นเดียวกันถ้าเราสนใจเพียงแค่ประเทศไทยเราจะไม่รู้เรื่องราวอะไรต่างๆจากในต่างประเทศเลย 우리가 사는 세상은 여기만 있는 게 아니라 다음 세상도 있다. โลกที่เราอาศัยอยู่ไม่เพียงแค่มีโลกนี้แล้วก็สิ้นสุดมีโลกหน้ารอเราด้วย 여기 사는 동안에는 부자가 성공적인 인생일 수 있다. ถ้าเราดูในสายตาของมนุษย์ในขณะที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้เศรษฐีคนนี้ก็เหมือนเขาประสบความสำเร็จในชีวิต 그러나 이 세상이 끝나고 다음 세상에서는 오히려 성공자 부자가 지옥에 들어가요. แต่ว่าเมื่อไปถึงโลกหน้าเศรษฐีคนนี้เขากลับได้ไปอยู่ในนรก 그리고 거지로 살면 그 사람은 천국에 간다. แต่คนที่อยู่อย่างขอทานอย่างยากจนเมื่อจากโลกนี้ไปเขาได้ไปอยู่ในแผ่นสวรรค์ 그래 우리는 지금 지옥에 간 사람을 무슨 말하며 무슨 기도하고 어떻게 사는지를 지금 자세하게 볼 거예요. ค่ะเราจะดูว่าคนที่อยู่นรกเขามีดำเนินชีวิตอยู่ยังไงเขาอธิษฐานเขาขออย่างไรขออะไร 지옥에 간 부자가 첫 번째 한 기도는 물 좀 달라는 기도였어요. ค่ะเศรษฐีที่อยู่ในนรกคำอธิษฐานของเขาประการแรกก็คือว่าขอน้ำค่ะ 지옥에 간 부자가 기도한 내용이고 거절당한 이유예요. ค่ะนี่คือคำอธิษฐานของเศรษฐีในนรกและก็นี่คือคำตอบที่พระเจ้าสาเหตุที่พระเจ้าไม่ให้เขา 세 번 기도했는데 세 번의 기도가 다 거절당해요. ค่ะอธิษฐาน3 ครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธทั้ง3 ครั้งเลย 물 달라니까 안 된대요. ขอน้ำแต่พระเจ้าบอกว่าไม่ได้ 왜 안 되느냐? ทำไมไม่ได้ 26절에 나와요. ข้อ26บอกไว้ค่ะ 자, 26절 읽어봅시다. ข้อ26ด้วยกัน 같이 읽어요. อ่านด้วยกัน1 2 3 ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างเรากับพวกเจ้าก็มีอยู่แบบทางขวางอยู่เพราะว่าถ้าใครอยากเข้าจากที่ที่ไม่ไปพวกเจ้าก็ไม่ได้หรือถ้าจะเข้าจากที่นั่นมาถึงเราก็ไม่ได้ 자, 왜 거절하죠? ทำไมถึงปฏิเสธ 왜 물을 갖다 줄 수 없대요? ทำไมถึงให้น้ำไม่ได้ 이 천국과 지옥 사이에는 큰 구렁이 끼어 있대요. เพราะว่าในระหว่างสวรรค์กับนรกนั้นมีเหวอยู่ค่ะ 천국과 지옥 사이에는 왕래를 할 수 없대요. ไม่สามารถเชื่อมต่อไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ 한 번 지옥 가면 영원히 지옥이에요. ไปนรก1 ครั้งก็ต้องอยู่ในนรกเป็นนิรันดร์ 한 번 천국 가면 영원히 천국이에요. ไปสวรรค์1 ครั้งต้องอยู่ในสวรรค์เป็นนิรันดร์ 천국 간 거지는 아주 좋아요. คนที่ไปสวรรค์คนขอทานคนนี้เขารู้สึกดีมาก 그러나 이 지옥 간 부자는 절망이에요. แต่ว่าสำหรับคนที่ไปนรกนั้นรู้สึกทนทุกข์ทรมานมาก 이 지옥에서 영원히 벗어날 수가 없어요. เขาไม่สามารถพ้นจากนรกนี้ได้ 지옥에 갔다가 천국 가는 길이 없어요. เมื่อเขาไปนรกแล้วก็ไม่มีทางที่จะไปสวรรค์ 천국 갔다가 지옥은 떨어지는 일이 없어요. ไปสวรรค์แล้วก็ไม่มีทางที่จะตกนรกอีก 이 천국과 지옥은 전부 이 세상에 있을 때 결정돼요. แต่ว่าการที่เราจะไปนรกหรือสวรรค์เราต้องตัดสินเราต้องเลือกตั้งแต่ขณะที่อยู่ในโลกค่ะ 여기서 세상에서 거지처럼 하나님을 의지하고 하나님 없으면 못 살고 하나님께 늘 기도하던 거지는 천국 가요. ค่ะเสร็จขอทานในขณะที่เขาอยู่ในโลกวันนี้เขาอยู่อย่างยากจนอยู่อย่างโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อย่างทนทุกข์ทรมานแต่เขาอธิษฐานกับพระเจ้าเมื่อเขาจากโลกนี้ไปเขาได้ไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ 하나님을 믿지 않고 돈만 의지하며 살던 부자는 지옥. แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า
เขาพึ่งพาแต่เงินเงินทองทองเมื่อเขาจากโลกนี้ไปเขาต้องไปอยู่ในนรก 천국과 지옥은 여기 있는 동안에 결정돼요. สวรรค์หรือนรกเราต้องเลือกตัดสินใจขณะที่เราการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ค่ะ 이 사실을 지옥에 가서야 부자는 깨달았어요. เรื่องจริงเหล่านี้เศรษฐีเขาสัมผัสเขารู้ซึ้งเมื่ออยู่ในนรกค่ะ 이걸 깨달은 부자는 두 번째 기도를 이제는 다른 기도를 해요. เมื่อเศรษฐีเขาเข้าใจเหตุการณ์เรื่องนี้เขาอธิษฐานเป็นสิ่งที่สองขอสิ่งที่สอง 두 번째 부자가 무슨 기도하나? เขาขออะไรคะสิ่งที่สอง 27, 28절 ข้อ 읽어보세요. 27 28 같이 읽어요. อ่านด้วยกันสองสั้น เศรษฐีคนนั้นกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นบิดาเจ้าข้าขอท่านใช้ราชสารไปที่บ้านบิดาของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีน้องชาย5 คนให้ราชสารไปเดินพวกเขาเพื่อให้ไม่ต้องทรมานในที่ทรมานอย่างนี้ 자, 무슨 기도하죠? ประการที่สองเขาอธิษฐานขอ 누구를 위해 기도해요? อธิษฐานเผื่อใครคะ บิดา น้องชาย5 คน 무슨 기도해요? เขาอธิษฐานอะไรคะเกี่ยว ให้เราสลับไปหาลูกชาย 아버지와 형제라고 했어요. 아버지를 위한 기도가 어디 있어? มีบิดาด้วยไหมคะ 내 아버지 집에 보내소서 그러죠? เขาบอกว่าส่งไปที่บ้านบิดาของข้าพเจ้า 누구를 위해? เพื่อใครคะ น้อง ชา ชาย โดนเซ็น 5 형제를 위해. มีพี่น้อง5 คนค่ะ 5 형제를 위해 기도해요. อธิษฐานเผื่อพี่น้อง5 คน 이전에 부자는 자기밖에 몰랐어요. เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขารู้แค่ตัวเอง 나만 위해 살았어요. มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น 그러다가 지옥 왔어요. แต่ว่าเมื่อจากโลกนี้ไปได้เป็นนรก 이제는 이 지옥에서 영원히 벗어날 수 없다는 걸 깨달아요. เขาเข้าใจว่าไม่สามารถที่จะพ้นจากนรกนี้ได้ 그러니까 이제서야 우리 세상에 살고 있는 5 형제가 생각이 나요. ทำให้เขาเข้าใจและนึกถึงพี่น้องอีก5 คนที่อยู่ที่บ้าน 5 형제를 위해 기도하는 거예요. เขาอธิษฐานกับพี่น้อง5 คนที่บ้าน 무슨 기도? 5 형제 어떻게 해달라는 기도예요? เขาอธิษฐานว่าอย่างไรคะ ให้อะไรคะลาซาราเคโซทัสซอนเฮนเจนอันเทชนรู้ทันละเยอะดีจนเห็น 무슨 얘기해달라? ให้เตือนว่ายังไงคะ ไม่ให้เขาไม่ให้คนทรมานในทรมานอย่างนี้ 자기처럼 지옥에서 고통 아파하게 해주세요. 와, 그게 중요해요. ใช่ค่ะ 그 전에 이 부자는 돈이면 제일인 줄 알았어요. ค่ะ ก่อนหน้านั้นเศรษฐีเขามีชีวิตอยู่ที่เงิน 돈이 제일이야. เงินคือสิ่งเงินคือพระเจ้า 부자가 돼야 돼. ต้องเป็นเศรษฐีต้องรวย 좋은 집을 사야 돼. ต้องมีบ้านดี 좋은 옷을 입고 ๆ ต้องใส่เสื้อผ้าดี 맛있는 음식을 먹어야 ๆ กิน 돼. อาหารที่อร่อย 이걸 위해서 일했어요. ๆ เขาทำงานหรือมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้น 동생들한테도 얘기했어요. แล้วก็บอกกับน้อง 나 돈이 제일이야. ๆ เงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 부자 돼야 돼. ต้องเป็นเศรษฐีนะ 근데 지옥 가보니까 아니에요. แต่ว่าเมื่อไปนรกสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่ 지옥에 가보니까 돈이 필요 없어요. เมื่อไปนรกปุ๊บเงินทองไม่จำเป็นแล้ว 고통스러운 곳이에요. เป็นสถานที่ที่ทุกข์ทรมานมาก 이 지옥에 오지 않는 게 제일이야. การที่ไม่อยู่ในนรกนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก 5 형제들에게 이 고통받은 지옥에 오지 않게 해달라고 기도합니다. เขาอธิษฐานเพื่อไม่ให้พี่น้องทั้ง5 คนนี้ตกนรกเหมือนเขา 자, 이게 이 부자가 지옥 가서 깨달은 거예요. นี่คือเศรษฐีเขาเพิ่งเข้าใจเพิ่งรู้ซึ้งเมื่อตอนอยู่ในนรก 야, 지옥에 와보니까 너무 고통스럽다는 걸 깨닫죠. เมื่อเขาไปอยู่ในนรกเขาเข้าใจเขารู้ซึ้งว่าโอ้ยเป็นสถานที่ที่ทนทุกข์ทรมานมาก 그래서 이 지옥에 오지 않는 게 지옥에 오는지 천국에 가는지가 다 세상에 사는 동안에 결정돼. เพราะฉะนั้นเขาทำให้เขาคิดได้ว่าการที่เขาจะไม่มานรกเนี่ยเขาต้องตัดสินตอนที่อยู่ในโลกนี้ 그래서 나사를 보내가지고 다시 형제에게 야, 돈이 문제가 아니라 지옥 안 가는 게 제일이야. 지옥 오지 않도록 해달라고 기도했는데요. เพราะฉะนั้นเขาอธิษฐานขอให้
พระเจ้าส่งลาซารัสไปบอกพี่น้องทั้ง5 คนว่าอย่ามีชีวิตอยู่เพื่อเงินเพราะว่ามีชีวิตอยู่เพื่อเงินนั้นต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนข้าพเจ้าที่อยู่ในนรกขณะนี้ 세상에 사는 동안에 지혜로운 사람은 지옥 오지 않도록 준비하는 게 제일 지혜로운 거예요. มนุษย์ที่อาศัยในโลกใบนี้บุคคลประเภทไหนคนประเภทไหนคนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่เตรียมตัวเพื่อไม่ให้ตัวเองได้ไปอยู่ในนรกนั่นคือคนที่ฉลาดที่สุด 그러면 지옥 오지 않으면 어디 가게 되는 거예요? งั้นถ้าไม่ให้ไปนรกต้องให้ไปที่ไหนคะสวรรค์ 천국 가게. 지옥 가지 않고 천국 가도록 다섯 형제를 위해서 기도하는 거예요. เพราะฉะนั้นเขาอธิษฐานเผื่อพี่น้องทั้ง5ที่ไม่ให้ตกนรกของเขาที่จะให้เขาไปอยู่ในสวรรค์ 지옥 가지 않고 천국 가려면 어떻게 해야 돼요? ถ้าไม่อยากไปนรกถ้าอยากไปสวรรค์ต้องทำอย่างไร เยซูนิมิต 지옥 가지 않고 천국 가려면 유일한 길이 있어요. มีหนทางหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราไปสวรรค์ได้ 어떻게 해야 천국 가? ทำยังไงคะทำไมเราไปได้สวรรค์ได้เชื่อเยซูนิมิต 예수 믿어야 돼. ต้องเชื่อพระเยซูค่ะ 그러니까 이 부자의 기도는 우리 다섯 형제들 지옥 가지 않고 천국 가도록 예수 믿게 해달라고 기도하는 거야. ค่ะเพราะฉะนั้นเศรษฐีเขาขอถึงอธิษฐานก็คือว่าไม่ให้ญาติพี่น้องของเขาต้องตกนรกขอให้ญาติพี่น้องทั้งหลายของเขาได้เชื่อพระเยซู 아멘. 자, 세상에 사는 동안에 가장 큰 축복이 뭐냐? พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขณะที่อยู่ในโลกใบนี้คืออะไร 세상에 사는 동안에 가장 큰 복이 뭐냐? พระพรที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คืออะไร 부자 되는 건 줄 알았어요. เขาคิดว่าคือเป็นเศรษฐีคือเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้ว 돈 잘 버는 게 제일 큰 복인 줄 알았어요. ทำงานได้เงินเยอะนั่นคือเป็นเป้าหมายสูงสุดของเขา 지옥에 가보니까 그게 아니야. แต่ว่าเมื่ออยู่ในนรกปุ๊บเขารู้ว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์ 지옥 가지 않고 천국 가는 게 제일 큰 복이야. เขาเข้าใจตอนสายเข้าใจว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่ใช่เงินทอง แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปนรกไปอยู่สวรรค์นั่นคือเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดในชีวิต 아멘. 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 여기 사는 동안은 몰라요. เขาไม่รู้ในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ 부자가 제일 큰 복인 것 같아. เขาคิดว่าต้องเป็นเศรษฐี 천국이 어디 있고 지옥이 어디 있어? นรกอยู่ไหนสวรรค์อยู่ไหนไม่รู้ 부자가 제일이야. ต้องเป็นเศรษฐีเท่านั้น 누구나 다 그렇게 생각하고 살아요. มีคนมากมายคิดเช่นนี้ 지옥 가보니까 생각이 달라져. แต่ว่าเมื่อไปอยู่ในนรกจริงๆทำให้เขาคิดได้ 지옥 안 가고 천국 가는 게 제일 큰 복이야. ทำให้เขารู้ว่าการที่ไม่ไปอยู่ในนรกและไปสวรรค์นั้นเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มาก 아멘. 아멘. 우리가 세상에 사는 동안에 누릴 수 있는 가장 큰 복이 뭐냐? ในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้พระพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราคืออะไรคะ 지옥 안 가고 천국 가도록 예수 믿는 게 가장 큰 복인 걸 믿으시기 พระ 바랍니다. พรที่ยิ่งใหญ่คือการที่เราเชื่อพระเยซูเพื่อเราจะไม่ต้องตกนรกเพื่อเราจะได้ไปสวรรค์นั่นเอง 아멘. 이거는 여기 사는 동안에는 잘 몰라. แต่ว่าเศรษฐีคนนั้นในขณะที่เขาดำเนินชีวิตอยู่เขาไม่รู้ 지옥 가봐야 알아. ต้องไปนรกถึงจะรู้จริง 따라합시다. ๆพูดตามนะคะ 세상 사는 동안에 ขณะที่อยู่ในโลกนี้ 가장 큰 복은 พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ 지옥 안 가고 천국 가도록 ไม่ไปนรกแต่ได้ไปสวรรค์ 예수 믿는 거다. นั่นคือเชื่อพระเยซู 아멘. 아멘. 세상에서 누릴 수 있는 가장 큰 복은 예수 믿는 거다. พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คือการที่เราได้เชื่อพระเยซูนั่นเอง 아멘. 아멘. 여러분 예수 믿으세요? พี่น้องทุกคนเชื่อพระเยซูนะคะ 지옥 안 가고 천국 갈 수 있습니까? ถ้าเชื่อพระเยซูเราไม่ต้องไปนรกไปสวรรค์ใช่ไหมคะ 그럼 여러분이야말로 세상에서 가장 큰 복을 누리고 있는 사람들이에요. เพราะฉะนั้นพี่น้องจึงเป็นคนที่ได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้อยู่ 아멘. 옆에 친구한테 인사합시다. 당신은 세상에서 가장 큰 복을 받은 사람입니다. บอกกับเพื่อนของข้างๆว่าคุณเป็นคนที่ได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ค่ะบอกเพื่อนด้วย 별로 좋아하는 것 같지가 않아 어째. ไม่ค่อยรู้สึกดีใช่ไหมอ่ะ 정말 손을 잡고
อีกครั้งหนึ่ง 당신은 ให้แส 이 ดงความดีใจ 세상에서 จาก 가장 มือ 큰 ขยับมือ 사람입니다. คุณเป็นคนที่ได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ 다시 한번 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 아멘. 우리에게 이런 큰 복을 주신 하나님께 영광의 박수합시다. เราขอบคุณถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานพระพรแก่เราทุกคนด้วยค่ะ 어떤 때 우리 이런 생각할 수 있어요. ค่ะเราควรจะคิดถึงพระพรของพระเจ้าด้วย 태국의 왕의 아들로 태어났다면 얼마나 좋을까. บางครั้งเราคิดว่าถ้าเราได้เกิดมาเป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวจะรู้สึกดีขนาดไหน 우리 아버지는 왜 이렇게 가난해. แต่บางครั้งเราคิดทำไมพ่อเรายากจนขนาดนี้ 왜 이렇게 우리는 가난하게 살기. ทำไมเราอยู่อย่างยากลำบากแบบนี้ 그리고 불평하고 원망하고 우리 아버지 어머니는 뭐야 이게 그러고 짜증을 낼 수 있었어요. เราทำไมยากลำบากทำไมครอบครัวเราเป็นแบบนี้ทำไมพ่อเราเป็นแบบนี้ทำไมยากจนแบบนี้อาจจะบ่นกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา 근데 여기만 생각할 때는 그랬지요. แต่ว่าถ้าเราคิดถึงเพียงแค่โลกใบนี้เราสามารถคิดแบบนี้ 다음 세상을 생각하니까 우리야말로 가장 최고의 부모를 만난 거야 우리는. แต่ว่าเราไม่ควรคิดถึงแค่ปัจจุบันนี้เราคิดถึงอนาคตหน้าจะมีอนาคตที่สวยงามที่ดีที่สุดเรา 아멘. 아멘. 이제 여러분 엄마 아빠에게 를 언제 만나요? น้องๆจะได้กลับไปเจอพ่อแม่เมื่อไหร่ ไม่รู้ 방학 때? เมื่อไหร่คะปิดเทอมนี้ไหมคะปิดเทอมเมื่อไหร่ 네. 예. ปิดเทอมเนาะ 이제 จะได้รู้เมื่อไหร่ 집에 가서 엄마 아빠를 만날 때는 이렇게 인사하세요. ถ้าน้องๆได้กลับบ้านเจอกับคุณพ่อคุณแม่ให้ทักคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบนี้นะ 우리 엄마 아빠는 이 세상에서 최고예요. บอกว่าคุณพ่อคุณแม่คะการที่เราได้อยู่ในโลกใบนี้ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด 그래야 그래요? ใช่ไหมล่ะ 엄마 아빠 최고예요. 그러세요. คุณพ่อคุณแม่ดีที่สุดสำหรับหนู 따라해 봅시다. 우리 엄마 아빠 최고예요. บอกพูดตามนะคะคุณพ่อคุณแม่ของฉันดีที่สุด คุณพ่อคุณแม่ของฉันดีที่สุด 왜 최고예요? ทำไมคะ 나를 예수 믿게 하셨으니까. เพราะว่าทำให้ลูกได้เชื่อพระเยซู 아멘. 아멘. 나를 예수 믿게 하신 우리 엄마 아빠는 최고예요. พ่อแม่ที่ทำให้เราที่ช่วยเราให้ได้เชื่อพระเยซูนั้นเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุด 왕보다 더 최고예요. ดียิ่งกว่ากษัตริย์อีก 아멘. 정말 엄마 아빠 끌어안고 엄마 아빠는 이 세상에서 나에게 최고예요. บอก 인사하세요. พ่อคุณแม่ก็คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของหนู 아멘. 옆에 있는 친구가 엄마 아빠라고 생각을 하고 한번 표현을 해보세요. ถ้าลองฝึกนะคะนึกซะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นพ่อ 엄마 아빠는 나에게 최고예요. อาจจะเป็นแม่นะเป็นแม่อีกคน พ่อ 여기만 생각하면 우리가 전부를 모르는 거예요. ถ้าเราคิดแค่สิ่งที่เรามองเห็นเวลานี้เราจะไม่รู้อนาคต 하나만 알고 열을 모르는 거예요. เรารู้แค่อันเดียวแต่มีสิ่งที่ซ่อนเร้นอีก10 อย่างเราไม่รู้ 여기 사는 동안은 부자가 제일 것 같아요. ถ้าเราคิดถึงแค่ปัจจุบันนี้เราต้องการเป็นแค่เศรษฐีอยากรวยเท่านั้น 그러나 다음 세상에서 보면은 이 땅에 사는 동안에 예수 믿는 게 최고예요. แต่ว่าเมื่อเราได้ไปอยู่ในโลกหน้าทำให้เราหวนคิดถึงว่าการที่มีพระเยซูคริสต์นั้นเป็นสิ่งที่ดีมากดีที่สุด 아멘. 아멘. 자, 그럼 세 번째 기도. ประการที่3เขาอธิษฐานได้อย่างไร 이 지옥에 간 부자가 세 번째 또 무슨 기도하느냐? ค่ะเศรษฐีคนนี้อธิษฐานสิ่งที่3ขออะไร 자, 이 부자는 두 번째 기도할 때 내 5 동족으로 하여금 지옥 보지 않고 천국 가게 해주세요. 기도합니다. เขาอธิษฐานประการที่2ว่าอธิษฐานเถอะพี่น้องอีก5 คนไม่ต้องให้เขามายากลำบากในโลกของเขาขอให้เขาได้ไปสวรรค์ 나사로를 살려서 세상에 보내가지고 좀 알려주세요. 그렇게 ขอ 부탁해요. ส่งลาซารัสไปในโลกไปเตือนเขาหน่อย 그런데 거절당해요. 안 된대. แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ได้ 야, 그건 안 된다. ไม่ได้
야, 이 세상에는 이미 모세가 있고 선지자가 있어서 그들에게 들으면 된다 그래요. เพราะว่าในโลกใบนี้มีคนสอนมากมีทั้งโมเสสและคนอื่นมากมายที่กำลังสอนอยู่ 이 세상에는 지옥 안 가고 천국 가는 길을 알려주는 데가 있다. ในโลกใบนี้มีคนมากมายที่สอนอยู่แล้ว 예수 믿으면 지옥 안 가고 천국 갑니다. 알려주는 데가 어디예요? มีสถานมีใครที่สอนว่าต้องเชื่อพระเยซูจะไม่ตกนรกไปสวรรค์มีไหมคะที่ไหน 어디서 가르쳐 주죠? สอนที่ไหนคะปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สอนที่ไหนคะ 그렇죠. 교회 교회에서 คริสตจักร 전도자들이 ผู้นำทั้งหลาย 교회와 전도자들은 예수 믿고 천국 갑시다. 예수 안 믿으면 지옥 가요. 이걸 전해줍니다. ที่คริสตจักรหรือผู้รับใช้ของพระเจ้าสอนว่าเชื่อพระเยซูนะจะไม่ต้องตกนรกเชื่อพระเยซูแล้วจะได้ไปสวรรค์สอน 그들이 한 말을 들으면 지옥 안 가고 천국 갈 수 있다는 거예요. ถ้าเขาจะฟังเขาก็ฟังคนสอนเหล่านั้นแหละฟังแล้วก็ทำตามไม่ต้องตกนรก 29절을 읽어봅시다. ข้อ 29 อีกทีหนึ่งค่ะ แต่เราว่าเขามีโมเสสและพระเจ้าแล้วให้พวกเขาฟังเหล่านั้นเถิด 모세와 선지자에게 들으라고 해요. มีโมเสสและผู้เผยพระวจนะสอนอยู่แล้ว 그러니까 이 부자가 다시 기도를 해요. แล้วเศรษฐีคนนี้ก็อธิษฐานอีก 그렇지 않아요. ไม่ใช่แบบนั้น 그래도 죽은 사람이 살아나서 가서 이 알려주면은 더 잘 들을 거예요. แต่ว่าถ้าให้คนที่ตายแล้วไปสอนเขาอีกพี่น้องของข้าพเจ้าคงจะฟัง 우리 생각에도 그렇죠. เรามีความคิดเช่นนี้เหมือนกันใช่ไหม 교회와 전도자들은 예수 믿고 천국 갑시다. 늘 그저 입만 벌리면 그런 얘기해요. ไม่ว่าในคริสตจักรหรือผู้รับใช้พระเจ้าทั้งหลายเชื่อพระเยซูนะเชื่อพระเยซูได้ไปสวรรค์เขาสอนก็ให้เขาสอนไป 그러나 죽어서 땅에 묻힌 나사로가 살아나가지고 걸어가서 형제들한테 야 내가 죽었었잖아. 근데 내가 살아왔는데 지옥에서 너희 형님이 굉장히 고생해. 그래서 나를 보내서 왔는데 너희들 예수 잘 믿고 지옥 오지 말고 천국 가도록 알려주라고 그랬어. 이렇게 말해달라는 거예요. เศรษฐีคนนี้กำลังขออะไรเขาบอกว่าให้ลาซารัสเนี่ยลงมาจากสวรรค์แล้วก็ไปในโลกไปหาญาติพี่น้องของเขาว่าฉันคือลาซารัสพี่ชายของเธอที่อยู่ในนรกให้ฉันมาบอกพวกเธอว่าอย่าให้เงินเป็นพระเจ้าของชีวิตของพวกเจ้าแต่ให้เชื่อพระเยซูเพื่อเจ้าทั้งหลายจะไม่ต้องตกนรกทนทุกข์ทรมานเหมือนพี่ชายของคุณ 우리 생각에도 그렇지요? เราคิดเช่นนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมเราคิดแบบนั้นเช่นกันใช่ไหม 죽은 사람이 살아나서 얘기하면 해결을 더 잘할 것 같잖아. เราคิดว่าคนที่ได้เป็นจริงได้สัมผัสประสบการณ์จริงคนที่ตายได้เห็นนรกแล้วก็เป็นขึ้นมาแล้วก็ไปบอกแล้วคนจะเชื่อใช่ไหม 그 얘기가 30절에 나와요. มุ่งอยู่ในข้อ 30절 읽어봅시다. 30 อ่านข้อ 30ด้วยกัน เศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่าไม่ได้พระรามีอยากจะทราบแต่ถ้ามีแม้สักคนหนึ่งจากพวกผมได้ไปหาพวกเขาคงจะสลายใจ 근데 그 기도도 거절당해요. และพระเจ้าก็ทรงปฏิเสธคำอธิษฐานอันนี้ด้วย 31절 읽어보세요. อ่านข้อ 31 ด้วยค่ะ พระราจึงตอบเขาว่าถ้าพวกเขาให้ความโมเสสและพวกอุชนะแม้จะมีใครเป็นผู้จากความตายเขาก็ยังไม่เชื่อ 죽은 사람이 일상의 교회와 전도자들이 예수 믿고 천국 갑시다 하는 말 안 듣는 사람은 죽은 사람이 살아나서 가서 얘기해줘도 안 듣는다는 거예요. ในโลกใบนี้มีในคริสตจักรแล้วก็อาจารย์ทั้งหลายสอนว่าต้องเชื่อพระเยซูถึงจะได้ไปสวรรค์เขาไม่ฟังต่อให้คนตายและเป็นขึ้นมาเป็นสวรรค์เขาก็ไม่ฟัง 여러분 그런 거 보면은 죽어서 죽은 후에는 전도할 수 있어요 없어요? ถามว่าเมื่อตายไปแล้วสามารถประกาศอีกได้ไหมไม่ได้อันเดน 전도할 수 있는 기회는 언제예요? และโอกาสที่เราจะประกาศนั้นคือขณะไหนคะเวลาไหน 살아있을 때. ตอนที่มีชีวิตอยู่ 만약에 이 부자에게 ถ้าเศรษฐีคนนี้ 한 달 동안 세상에 가서 살다 와라 하고 휴가를 보내줬어. สมมุติว่าพระเจ้าอนุญาตให้เศรษฐีคนนี้ออกจากนรกไปอาศัยในโลกอีก1 เดือนนะแล้วก็กลับมาอยู่ในโลกใหม่นะ 그럼 지옥에 갔던 부자가 살아가지고 세상에 갔을 때 세상에서 맨 먼저 무슨 일을 했을까? ถามว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เศรษฐีคนนี้ออกจากนรกไปอยู่ในแผ่นดินโลก1 เดือนคิดว่าคำแรกที่เขาจะพูดเมื่อถึงโลกใบนี้เขาจะพูดว่าอย่างไร 뭐,
เชื่อพระเยซู 예수님 믿어요. 지옥에 다시 안 가려면 어떻게 돼? 세상에 있는 동안에. เพื่อเขาจะไม่ไปในโลกอีกเขาต้องทำยังไง ประกาศ 응? 아니 지옥에 자신이 지금 지옥 갔다가 세상에 왔어. 그러면 지옥 안 가고 천국 가라고 먼저 자기 자신부터 먼저 뭐 해야 되겠어? แล้วเขาเป็นคนที่อยู่ในนรกแต่ต้องออกมาอยู่ในโลกใบนี้ เพื่อเขาจะไม่ต้องไปนรกอีกตัวเขาเองต้องทำยังไงก่อนคะ เชื่อ 예수 믿어야지. เขาต้องเชื่อก่อนค่ะ 아멘. 아멘. 부자가 만약에 세상에 와서 살 수 있는 시간이 한 달 동안 있다면 맨 먼저 나부터 예수 믿겠지. เชื่อว่าเศรษฐีคนนี้ถ้าเขามีโอกาสได้กลับมาอยู่ในโลกอีก สิ่งแรกที่เขาจะทำคือว่าเขาต้องเชื่อพระเยซูก่อนเพื่อเขาจะไม่ต้องไปทรมานในโลก 아멘. 나 예수 믿는다면 그 다음에 또 무슨 일 할까? เมื่อเชื่อพระเยซูแล้วต้องทำยังไงอีก ไปประกาศ 가서 형제한테 찾아가서 เมื่อเขาเชื่อแล้วก็ไปหาญาติพี่น้อง 내 이놈아 돈이 문제가 아니야. 예수 믿고 천국 가야 돼. 예수 믿다고 알려줬을 거 บอ 아니야. กว่าอ้อยพี่น้องทั้งหลายอย่ามีชีวิตอยู่เพื่อเงินนะเชื่อพระเยซูแล้วจะได้ไปสวรรค์ 아멘. 아멘. 이건 지옥에 가본 부자다. นี่คือเศรษฐีที่อยู่ในนรก 만약에 세상에 다시 살게 할 수 있는 기회가 있다면 뭘 하겠나? ถ้าเขามีโอกาสได้มาอยู่ในโลกนี้อีกเขาจะทำอะไร 먼저 예수 믿었을 거다. จะชื่อพระเยซูก่อน 그래야 지옥 안 가고 천국 가는 거니까. และเขาไม่ต้องไปนรกต้องไปสวรรค์ 그 다음에는 전도했을 거다. และจากนั้นเขาคงจะไปประกาศ 아멘. 사랑하는 여러분들이요, 돈이 문제가 아닙니다. 내가 죽어봤더니 지옥에도 아주 개고생을 했는데, 여러분 예수 믿고 천국 가세요. 이거 그냥 막 돌아다니면서 막 전도했을 거 아니야. เขาคงจะเที่ยวประกาศว่าพี่น้องที่รักทั้งหลายอย่ามีชีวิตอยู่เพื่อเงินเพราะว่าข้าพเจ้านั้นเคยมีชีวิตอยู่เพื่อเงินถ้าข้าพเจ้าเคยตายและไปทุกข์ทรมานอยู่ในโลกใบนี้อย่าให้ต้องทนทุกข์ทรมานของข้าพเจ้าเชื่อพระเยซูเถิด 아멘. 이 세상에서 우리가 누릴 수 있는 가장 큰 복이 뭐라고요? โลกพระพรที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้คืออะไรนะคะ เชื่อพระเยซู 예수 믿고 천국 가는 거예요. เชื่อพระเยซูและได้ไปสวรรค์ 두 번째 문제가 있어요. อาการที่สองคือ 우리가 세상에서 할 수 있는 일 중에 가장 가치 있고, 가장 보람 있고, 가장 귀한 일이 뭐예요? ในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้อะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ที่สุดชนโด 지옥 갈 영혼을 천국 가게 하는 거. ให้คนที่จะไปในโลกนั้นได้ไปสวรรค์ 그게 뭐예요? นั่นคืออะไรคะ ประกาศ 전도예요. การประกาศ 아멘. อาเมน 이거를 세상에 사는 동안에는 못 깨달아. นั่นคือขอให้เป็นเป้าหมายที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ 지옥 가봐야 실감나게 깨달아. เพราะว่าถ้าไปอยู่ในโลกถึงจะคิดได้ 그러나 지옥 이미 간 사람은 다시 기회가 없어. แต่ว่าคนที่อยู่ในนรกไม่สามารถที่จะกลับดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ได้อีก 아멘. อาเมน 그러나 우리는 아직 세상에 살고 있어요. แต่ว่าขณะนี้เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลก 아직 기회가 있어요. ยังมีโอกาส 여기 사는 전에 우리가 해야 할 일 중에 어떤 일을 해야 제일 가치 있는 일일까? ในขณะที่เราอยู่เราตัดสินใจจะทำอะไร และสิ่งที่เราทำนั้นมีคุณค่า 지옥 갈 영혼에게 천국 가자. 예수를 전하는 거예요. ให้ดวงวิญญาณที่จะตกนรกได้ไปสวรรค์คือให้เขาได้รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขา 아멘. อาเมน 여러분이 장차 해야 할 일들이 많을 겁니다. พี่น้องมีงานที่จะต้องทำเยอะแยะ 어떤 사람은 정치가로 정치를 잘하는 사람이 될 수도 있고요. บางคนก็อาจจะมีเศรษฐกิจมีธุรกิจที่ดี 어떤 사람은 의사가 돼서 병 아픈 사람들을 고칠 수 있는 유명한 의사가 될 수도 있고요. บางคนอาจจะได้เป็นหมอเป็นแพทย์รักษาคนป่วย 어떤 사람은 대학 교수가 되고 학교 교사가 될 수 있어요. บางคนอาจจะเป็นครูอาจารย์ในมหาวิทยาลัย 어떤 사람은 사업을 해서 크게 사업가로 성공할 수 있어요. บางคนอาจจะมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่ดี 여러 가지 다양한 일을 할 수 있어요. น้องๆสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ 그러나 무슨 일을 하든지 우리의 인생의 목적은 지옥 갈 영혼을 천국 가게 하는 것입니다. แต่ว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมเป้าหมายหลักที่เราดำเนินชีวิตอยู่ก็คือว่าช่วยดวงวิญญาณที่จะไปในโลกนั้นให้ไปสวรรค์ค่ะ 여러분이 유명한 정치가 돼서 텔레비전에 나와가지고 온 국민들에게 연설할 수 있는 기회가 되었을 때 และน้องๆยังมีโอกาสเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะออกทีวีแล้วก็เพื่อประกาศพระนามของพระเจ้า
지옥 가지 않고 천국 가는 길을 증거할 수 있어요. สามารถบอกหนทางที่ไม่ต้องไปนรกแต่ว่าให้ไปสวรรค์ได้ 여러분 기업을 해서 1000명, 10,000명 직원을 건드리고 있을 때 สามารถอนาคตหน้าถ้าเรามีลูกน้อง1,000 คน 1 คน 그들이 모두 지옥 가지 않고 천국 가도록 예수를 믿는 전도자가 될 수 있어요. ต้องเป็นนักประกาศให้ลูกน้องของคุณของพี่น้องทั้งหลายไม่ต้องให้เขาไปนรกแต่เขาได้ไปสวรรค์ 아멘. 아멘. 이 세상에서 누릴 수 있는 복 중에 가장 큰 복이 뭐냐? พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เกินนะคะเชื่อพระเยซู 우리가 이 세상에 살 수 있는 일 중에 가장 가치 있고 보람 있는 일이 뭐냐? และสิ่งที่เราควรจะทำและสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในขณะที่เราดำเนินชีวิตคืออะไร 지옥 가지 않고 천국 가도록 복음 전하는 거예요. ประกาศเพื่อไม่ให้เขาไปนรกแต่เพื่อเขาได้ไปสวรรค์ 아멘. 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 예수 믿고 전도하자. เชื่อพระเยซูและไปประกาศกันเถอะ 예수 믿고 전도하자. 따라해 보세요. พูดตามเชื่อพระเยซูและไปประกาศกันเถอะ 이제 일어났어요. อายืนขึ้นค่ะยืนขึ้น 손 주먹을 불끈 쥐고 세 번 하는 거예요. 세 3 번. ครั้งด้วยกัน3 ครั้ง 예수 믿고 전도하자. เชื่อพระเยซูและไปประกาศกันเถอะ 아멘. 그런 이유로 우리가 지금 전도 어떻게 하는지를 배우는 거예요. เพื่อเหตุนี้เองเรากำลังมานั่งเรียนว่าจะประกาศอย่างไร 전도는 해도 되고 안 해도 되고 하는 일이 아니에요. ประกาศนั้นไม่ใช่ว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ดีไม่ใช่ 전도를 하지 않으면 안 되는 일이에요. ประกาศนั้นไม่ประกาศไม่ได้ค่ะ 많은 이들이 전도하다가 자기 목숨을 잃었어요. มีผู้คนมากมายเขาต้องตายในงานประกาศ 스테반도 전도하다가 돌을 맞아 죽었어요. สาวกทั้งหลายประกาศแล้วก็โดนหินขว้างตาย 사도 바울도 전도하다가 목베임을 당해 죽었어요. เปาโลก็เหมือนกันเขาประกาศถูกตัดคอ 목숨을 바쳐도 전도는 해야 돼요. ถึงแม้ว่าเราจะต้องตายในการประกาศเราก็ต้องประกาศ 우리는 이 세상에 잠깐 살아요. เราอยู่ในโลกใบนี้เป็นเวลาที่สั้น 이 세상을 떠나면 영원한 나라가 기다리고 있어요. ๆ เมื่อเราออกจากโลกใบนี้ไปมีโลกหน้าที่เป็นโลกนิรันดร์รอเราอยู่ 많은 사람들이 어리석게 살아요. มีคนมากมายนะคะดำเนินชีวิตอยู่อย่างไม่รู้คุณค่า 잠깐 재미있게 살려고 하다가 영원히 고통 가운데 빠지는 사람이 있어요. เขาอยากจะมีชีวิตอย่างมีความสุขทำตามใจตัวเองแค่ชั่ววูบแล้วก็อยากจะอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานตลอดชีวิตนิรันดร์ 여기서 편하게 살려고 하다가 영원한 지옥에 간 사람 많아요. มีผู้คนมากมายที่อยากจะมีความสุขแค่ชั่ววูบแล้วก็ไปทนทุกข์ทรมานนิรันดร์ 공부할 수 있을 때 공부해야 되는데 놀고 먹다가 나중에 두고두고 후회할 만큼 고통스러운 인생을 살아가는 사람들이 많아요. มีโอกาสเรียนไม่เรียนหนีเรียนไปเที่ยวอนาคตหน้าทนทุกข์ทรมาน 힘들여 부지런히 놀지 않고 공부하면 여러분의 장래가 복되고 아름다운 장래가 될 수 있어요. ถึงแม้ว่าเวลานี้จะเรียนยากเวลานี้จะลำบากแต่ก็อดทนแล้วก็ตั้งใจเรียนและตั้งใจน้องๆจะมีอนาคตที่ดี 여기 있는 동안에 예수 잘 믿고 기도 많이 해서 전도 많이 하면 힘들고 어렵지만 장래에 천국 가서 상급을 누리게 돼요. ถึงแม้ว่าอยู่ในโลกใบนี้จะทุกข์ยากลำบากแต่เราก็อดทนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจประกาศเมื่อเราไปแผ่นดินสวรรค์เราจะรับความเด็ดที่ยิ่งใหญ่ 아멘. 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 자, 이제 전도 어떻게 하는지 여러분 배운 대로 한번 실습을 해보겠습니다. ค่ะน้องๆได้เรียนว่าการประกาศทำอย่างไรเราได้ฝึกด้วยกัน 지금 앞에 있는 사람은 지옥 갈 사람이에요. สมมุติว่าคนที่อยู่ตรงข้างหน้าของน้องๆเป็นคนที่จะต้องไปนรก 어떻게 해야 하나님 만나고 어떻게 해야 예수님을 마음에 모시고 어떻게 해야 영생을 얻는지에 대해서 지금 내가 얘기하는 거예요. ทำอย่างไรที่จะให้เขาไม่ต้องไปนรกทำยังไงให้เขาได้เชื่อพระเยซูแล้วก็ได้ไปสวรรค์ 여러분의 나름대로 종이에 그 비밀이 다 들어있어요. ในกระดาษนั้นมีข้อความเรียบร้อย
진지한 마음으로 간절한 마음으로 복음을 전해서 영접을 시키세요. ให้เราพูดให้เราประกาศด้วยใจจริงด้วยใจสงสารคนนี้จะต้องตกนรกอ่ะ 자, 이제 다 자리에서 일어나세요. ทุกคนยืนขึ้นค่ะ 이제 여러분이 나가 전도할 때는 처음 만나는 사람에게 복음을 전하게 돼요. เมื่อออกไปข้างนอกไปประกาศกับคนที่เรายังไม่รู้จักเพิ่งเจอกันครั้งแรก 그래서 여러분이 이제까지 옆에 앉은 짝꿍하고 전도하고 영접시켰죠. แล้วเราได้ฝึกกับเพื่อนของเราไปแล้ว 이제는 다른 친구들에게 가서 복음을 제시하고 영접을 시키세요. ต่อไปไม่ต้องจัดคู่กันเองนะคะไปหาเพื่อนคนอื่นแล้วก็ลองประกาศลองฝึก 그래서 한 사람이 여기 앉아있는 모든 사람하고 다 한 번씩은 복음을 전하고 또 받고 복음을 전하고 또 전도받고 하는 일을 반복해서 하겠어요. ให้ไปประกาศทีละคนฝึกนะคะกับเพื่อนของเราทุกคนที่นี่ให้ได้ประกาศทุกคน 자, 여기 지금 16명이 모였어요. ที่นี่มี 16 คน 그러면 한 사람이 15명을 상대로 해서 자꾸 바꿔가면서 이 복음을 전하고 영접시키는 일을 합니다. เพราะฉะนั้น1คนต้องทำการประกาศทั้งหมด15 ครั้งนะคะให้ครบทุกคนนะคะเข้าใจไหมคะ 같은 사람하고 두 번 하지 마세요. คนเดียวกันอย่า2 รอบนะคะ 안 한 사람에게 골라서 바꿔가면서 꼭 하세요. เราประกาศกับคนที่เรายังไม่ได้ประกาศนะคะให้ครบ15 คน 이렇게 여기에 16명인데 15번을 반복해서 하다 보면 이걸 완전히 외우고 이제는 모든 이제 그 전도하는 자세가 달라들어져요. ค่ะทั้งหมดมี 16 คนแต่รวมกับตัวเองรวม16ถ้าเราประกาศกับเพื่อน15 ครั้งแล้วทำให้เรามีความมั่นใจและทำให้เนื้อหานี้จำในดวงใจของเรา 할 수 있어요? ทำได้ไหมคะ 자, 이제 시작합니다. เริ่มค่ะเลย 이제 나가서 전도도 잘할 거예요. ค่ะและเชื่อว่าถ้าออกไปประกาศจริงๆก็จะทำได้ดีค่ะ 아멘. 오늘 저녁에 잠을 잘 때 잠꼬대도 이 물고기 전도를 할 거예요. ค่ะวันนี้นะคะเราจะไปประกาศเรื่องการไม่ได้อยู่ในน้ำนั่นแหละ 이제 여러분이 얘기할 때에 아주 중요한 점 하나를 여러분한테 알려드릴게요. ค่ะเมื่อเราไปประกาศเมื่อเราพูดคุยกับเขาอาจารย์จะบอกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง 자, 전도할 때에 우리가 아주 두 가지 중요한 문제를 해결해야 돼요. เมื่อเราประกาศนะคะมี2 สิ่งที่เราต้องตระหนัก 한 자를 만나는 게 중요한 점이에요. คืออะไรสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่เราเจอพระเจ้าลูกสาวนั่นคือสิ่งที่สำคัญต้องกับได้ประกาศกับคนที่พระเจ้าทรง 아무에게나 전도해서 되는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าการประกาศและประกาศกับทุกคนที่พบเห็นแล้วจะเกิดผล 누구에게 전도할지는 내가 결정하는 게 아니에요. และการที่เราจะประกาศกับใครนั้นไม่ใช่เราเป็นผู้กำหนด 하나님이 가라는 데로 가야 돼요. แต่เราต้องไปตามที่พระเจ้ากำหนด 하나님이 전도하라는 사람에게 전도해야 돼요. พระเจ้าบอกว่าประกาศกับใครเราก็ต้องประกาศกับคนนั้น 한 자 만나는 거예요, 그게. ค่ะนั่นคือประกาศกับคนที่พระเจ้าทรงหมาย 누가 택한 자인지 나는 몰라요. ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าใครพระเจ้าทรงเลือกไว้ 기도해야 돼요. ต้องอธิษฐาน 그러면 성령의 인도를 받게 แล้ 돼요. วจะได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ 아멘. 자, 택한 자를 만났다. ถ้าสมมติเจอผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้แล้ว 그럼 무슨 말을 해야 되느냐? เราจะพูดอย่างไร 영접시켜야 돼요. เราต้องให้เขาต้อนรับพระเยซู 택한 자를 만나서 예수님을 영접시키는 거예요. เจอคนที่พระเจ้าหมายไว้หรือเลือกสรรไว้ให้เขาได้ต้อนรับพระเยซู 영접을 어떻게 시키느냐? ทำยังไงต้อนรับคือต้อนรับยังไงทำยังไง 예수님을 성령으로 영접시키는 거예요. ให้เขาต้อนรับพระเยซูโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ 아멘. 아멘. 예. 예수님을 영접시키는 것은 성령으로 말할 때 할 수 있어요. การที่จะต้อนรับพระเยซูที่ได้ต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำ 그러니까 이 전도라고 하는 거는 바로 성령의 인도가 아니면 할 수 없어요. เพราะฉะนั้นการประกาศจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำ
우리가 어떻게 해야 성령의 인도를 받을 수 있어요? เราทำอย่างไรถึงจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำได้ 기도. 기도. อธิษฐาน 기도해야 성령의 인도를 받아 택한 자를 만날 수 있어요. ถ้าเราอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้เจอกับคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรร 기도해야 성령님으로 예수님을 영접시킬 수 있어요. ถ้าเราอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำให้ต้อนรับพระเยซูคริสต์โดยได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ 그래서 전도는 결국 기도로 하는 거예요. เพราะฉะนั้นการประกาศคือการอธิษฐาน 아멘. 아멘. 자, 그러면 왜 예수님을 성령으로 말해야 영접할 수 있나? ทำไมการที่จะต้อนรับพระเยซูต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그거에 대해서 말씀을 드릴게요. ค่ะอาจารย์จะพูดให้ฟัง 우리는 삼위일체 하나님을 믿죠? เราเชื่อเปลี่ยนการภาพ 여러분 삼위일체를 말 들어봤죠? พี่น้องเคยได้ยินเรื่องเปลี่ยนการภาพไหมคะ 우리가 세례를 줄 때 어떻게 줘요? เมื่อจะให้บัพติศมาเราให้อย่างไร 마태복음 28장을 찾아봅시다. เปิดมัทธิว 28 마태복음 28장. มัทธิว 28 마태복음 28장 20절. มัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 20 ค่ะ 28장 มัทธิวบทที่ 19절. 28 ข้อ 19 ค่ะข้อ 19 28장. 자, 19절 다 같이 읽어보세요. อ่านข้อ 19 ด้วยกันค่ะ1 2 3 เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 세례를 베풀 때에 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주라고 했어요. ก่อนที่จะให้รับบัพติศมาเนี่ยต้องให้ในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 아멘. 아멘. 한 영혼이 구원을 받는 데에는 삼위일체 하나님의 역사로 가능한 거예요. การที่ดวงวิญญาณหนึ่งจะรับความรอดนั้น เป็นการทรงนำของเตรียมภาพคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 아멘. 아멘. 자, 그러면 성부 하나님 아버지죠. นี่คือพระบิดาค่ะพระบิดาทรงบุตรพระบิดา 성부 하나님의 역사는 온 세상을 구원하는 데 있어요. ค่ะพระราชกิจของพระบิดาก็คือว่าให้คนทั่วโลกได้รับความรอด 왜냐하면 이 온 세상은 죄 때문에 ถ้าว่าคนทั้งโลกนั้นเป็นคนบาป 멸망에 이르게 됐어요. ผลของความบาปคือ 없다. ค่ะ 죄 때문에 지옥으로 끌려가게 생겼어요. ถ้าความบาปเขาต้องไปที่นรก 그래서 죄로 인해 멸망받을 온 세상을 멸망하지 않고 건져서 구원하는 게 하나님의 목표예요. เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เป็นความบาปที่จะต้องพบกับความพินาศนั้นพระองค์ได้ปรารถนาเช่นนั้นพระเจ้าจึงมีพระราชกิจของพระองค์คือว่าให้คนที่จะต้องพินาศได้รับความรอด 세상이 먹을 게 없어서 망한다고 하면은 떡을 갖다 주면 구원할 수 있어요. มนุษย์ถ้าไม่มีอะไรกินใกล้จะตายเอาของกินให้กินเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ 세상이 배가 아파서 죽는다면은 배 아픈데 나는 약을 갖다 주면 돼요. ถ้ามนุษย์ป่วยปวดท้องใกล้จะตายเอายาแก้ปวดท้องให้กินก็สามารถ 그런데 세상이 죄 때문에 망하는 거예요. แต่ว่ามนุษย์จะต้องตายเพราะความบาป 그러면 죄 문제를 해결해 주는 것이 세상 구원이에요. เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไขความบาปนั้นคือเป็นการทำให้เราพ้นจากความบาป 죄의 결과는 죽음이에요. ผลของความบาปคือความตาย 죄 지면 망해요. ถ้าทำความบาปต้องได้รับความพินาศ 죄
죄 때문에 망할 세상을 구원하기 위해서 하나님은 무슨 일을 하셨느냐? มนุษย์โลกที่ทำบาปแล้วก็ต้องพินาศพระเจ้าทรงทำงานอะไรเพื่อเขาเหล่านั้น 아들을 세상에 보내셨어요. ทรงส่งพระบุตรของพระเจ้า 아들은 성령으로 잉태됐기 때문에 죄가 없는 분이에요. พระบุตรองค์นี้บังเกิดจากพระบิดาโดยการทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเป็นผู้ที่ไม่มีบาป 죄가 없기 때문에 죽지 않아요. เพราะว่าไม่มีบาปพระองค์จึงไม่ตาย 그런데도 십자가에 달려 죽으셨어요. แต่ก็ถูกตรึงบนไม้กางเขน 십자가는 가장 큰 죄를 지은 사람이 받는 벌이에요. ความจริงการตรึงบนไม้กางเขนนั้นผู้ที่จะถูกตรึงนั้นเป็นคนที่บาปหนามาก 죄 없는 성자는 십자가에 죽을 이유가 없어요. ความจริงคนที่ไม่มีบาปเหมือนพระเยซูไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องตายบนไม้กางเขน 그런데 왜 죽었느냐? แต่ทำไม 대신 죽은 거예요. เพราะทรงตายเพื่อเรา 죄를 지어 망할 우리 모든 사람들의 죄를 걸머지고 예수님이 하나님 앞에 벌을 받아 대신 죽은 거예요. เพื่อแบกบาปของเราทุกคนนะคะตายแทนเรา 죄는 우리가 졌는데 형벌은 예수님이 받으셨어요. เราเป็นผู้ทำบาปแต่พระองค์เองเป็นผู้ที่ได้รับความบาปแทนบาปของเรา 그래서 십자가에 달리신 이 예수님을 믿으면은 죄를 용서함 받아요. เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อพระเยซูบาปของเราจะถูกยก 왜냐하면 죄값을 십자가에 지시고 대신 죽었기 때문에 그래요. เพราะว่าความบาปของเราพระองค์ได้ทรงตายเพื่อเราแล้ว 죄를 사함 받으면 하나님 자녀가 돼요. เมื่อเราได้ยกโทษความบาปเราก็ได้เป็นลูกของพระเจ้า 천국에 갈 수 있어요. ได้ไปสวรรค์ 이게 구원이에요. นี่คือกระบวนการความรอด 세상에는 종교가 많아요. ในโลกนี้มีศาสนาเยอะ 불교도 있고 ศาสนาพุทธ 이슬람교도 อิ 있고 สลาม 유교도 있고 ศาสนายิว 모든 종교가 다 가르치는 게 있어요. มีศาสนาเยอะมากทุกศาสนาก็สอน 어떻게 해야 올바로 살까? สอนว่าทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่ต้อง 어떻게 행복하게 살까? ทำยังไงถึงจะมีความสุข 어떻게 좋은 세계에 갈까? ทำยังไงถึงจะได้มีโลกที่ดี 그러나 모든 종교는 다 사람이 만든 거예요. แต่ว่าทุกศาสนาในโลกนี้เป็นศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมา 불교는 누가 만들었지? ศาสนาพุทธใครเป็นผู้ก่อตั้ง 석가. สิทธัตถะเนาะก็จะเชื่อสิ 근데 석가도 아버지가 있어요, 없어요? ถามว่าสิทธัตถะนี่มีพ่อไหม 예. 아버지가 죄인이기 때문에 그 아들도 역시 죄 가운데 태어났어요. เขามีพ่อเขาก็อยู่ในความบาปคนที่เกิดอยู่ในความบาปพ่อลูกออกมาก็ต้องอยู่ในความบาป 내가 죄를 지으면 내가 망해요. ถ้าเราทำความบาปเราต้องพินาศ 내가 죽어요. เราต้องตาย 죄 때문에 죽어가는 다른 사람을 건져줄 수가 없어요. คนที่มีความบาปสามารถช่วยคนบาปด้วยกันได้ไหมไม่ได้ 모든 종교를 만든 사람이 다 사람 인간이에요. ศาสนาอื่นนั่นเป็นศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งหมด 자기 죄 때문에 자기가 다 죽어 멸망으로 지옥으로 가요. ผู้นำศาสนาของเขาก็ต้องตายเพราะความบาปของเขาเดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ในนรก 다른 사람을 건져줄 수가 없어요. ไม่สามารถช่วยคนอื่นให้พ้นจากความบาปได้ 그러나 예수만은 죄가 없는 분이에요. แต่ว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ไม่มีบาป 그 이유를 성령으로 잉태되어 태어났기 때문이라 เพ 그래요. ราะว่าท่านบังเกิดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그런데도 죄인 중에 죄인이 받은 십자가 벌을 받았어요. แต่ว่าได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อคนบาป 그리고 3일 만에 부활했어요. และหลังจาก3 วันเป็นขึ้นมาจากความตาย 예수님은 죄가 있어 십자가에 죽은 게 아니에요. พระเยซูไม่ใช่ว่าพระองค์มีความบาปก็เลยถูกตรึงที่บนไม้กางเขน 다른 사람의 죄를 짊어지고 대신 죽은 거예요. แต่ว่าตายเพื่อความบาปของคนอื่น 잘못은 내가 하고 그 죄값은 예수가 받으셨어요. เราเป็นผู้ที่ทำบาปแต่ว่าเรายกความผิดบาปนั้นกับพระเยซูคริสต์ต้องตายแทนบาปของเรา 그래서 예수님을 믿으며 영접하면 제 모든 죄 용서받아요. เพียงแค่เราเชื่อพระเยซูความบาปทั้งหมดของเรานั้นได้รับการอภัย 내가 잘해서 천국 가는 거 아니에요. ไม่ใช่ว่าเราเก่งเราสามารถถึงได้ไปสวรรค์ 예수님이 벌 받아줬기 때문에 그 덕에 천국 가는 เพ 거예요. ราะพระเยซูทรงแบกบาปของเราจึงได้เป็นอิสระและได้ไปสวรรค์ 모든 종교는 죄 문제를 해결해 주지 못해요. ศาสนาอื่นไม่สามารถยกโทษความผิดบาปของเรา
죄 용서 못 받으니까 그 죄값으로 모두 지옥 가요. เพราะว่าไม่สามารถยกความผิดบาปได้ก็คือผลของความบาปที่ต้องตกนรก 올바르게 살려고 애쓰지만 잘못하는 게 더 많아요. คิดว่ามีชีวิตอย่างชอบทำอย่างดีงามแต่ว่าผลที่ออกมาสิ่งที่ไม่ดีเยอะกว่าสิ่งที่ดี 지은 죄를 용서받을 길이 없어요. บาปที่เราทำนั้นไม่มีทางอื่นที่จะสามารถชำระบาปของเราได้ 십자가에 죽으신 예수 덕에 죄 용서받아요. มีเพียงแค่พระเยซูพึ่งพระเยซูที่ทรงสิ้นพระชนม์ในกางเขนเพื่อเราเท่านั้นบาปของเราถึงจะถูกยก 이 성자 예수를 통해서 우리는 하나님 만나는 길을 얻게 돼요. เรามีหนทางที่จะพบกับพระเจ้าโดยพระบุตรของพระเจ้า 그런데 사람들은 아버지 하나님이 그 아들을 통해서 죄 용서해 주셨다는 사실을 이해할 수가 없어요. แต่ว่าบางครั้งในความคิดของมนุษย์เราไม่สามารถเราเป็นการเข้าใจยากที่พระบุตรพระบิดาของพระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์เพื่อแบกบาปของเรา 우리가 적어도 하나님만큼 머리가 좋아야 하나님이 행하신 구원을 이해할 수 있어요. ถ้าเรามีสมองดีฉลาดเท่าพระเจ้าเราถึงจะเข้าใจแห่งการของพระเจ้า 이 중에 하나님만큼 머리 좋은 사람 있어요? ในที่นี้มีใครที่สมองดีเท่าพระเจ้าไหม 없어요. ไม่มี 밖에서 지금 애기 우는 소리가 들려요. เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเด็กใช่ไหมคะ 저 애기는 내가 지금 하는 말을 알아들을 수 있어요? 없어요? ถามว่าเด็กเขาสามารถฟังเสียงอาจารย์ที่พูดปัจจุบันนี้ได้ไหม 여러분은 알아들어요? แต่ว่าพวกคุณเข้าใจไหม 예. 근데 저 애기는 사람이에요? 아니에요? ถามว่าเด็กคนนั้นเป็นคนไหม 사람이 하는 말을 사람이 못 알아들어요. เป็นคนพูดภาษาคนแต่คนฟังไม่รู้เรื่อง 머리가 비슷해야 서로 얘기해서 นี่คือ 알아듣겠어요. กำลังพูดถึงว่าถ้าหัวสมองถ้าความฉลาดความรู้เท่ากันถึงจะพูดกันรู้เรื่อง 우리는 하나님 앞에서 어린 애기와 같아요. เราเป็นเหมือนเด็กต่อหน้าพระเจ้าของเราเหมือนเด็กทารก 아멘. อาเมน 하나님이 아들 보내서 십자가에 죽게 하심으로 죄 용서받아 구원받는 길을 우리는 이해해 못해요. พระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่อชำระของเราชำระบาปของเราให้เราได้เป็นลูกของพระเจ้า นี่เป็นแผนการที่เข้าใจยากนะคะ 이해 못하니까 믿을 수도 없어요. มันเข้าใจยากก็เลยทำให้เชื่อยากที่จะเชื่อ 그래서 어떻게 했느냐? เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะ 이 하나님은 아들만 보낸 게 아니라 성령도 보내셨어요. พระเจ้าไม่ได้ส่งแค่พระบุตรของพระองค์เท่านั้นแต่ได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย 아멘. 성령으로 오셔서 무슨 일 하시느냐? ทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาทำอะไร 성령이 하시는 일은 뭐냐? พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร 성령은 오셔서 성자 예수를 증거해요. พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานพระเยซูคริสต์ 성령은 예수님의 십자가 죽음이 우리를 위한 대속의 죽음이라는 걸 증거해요. พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสิ้นพระชนม์ในกางเขนเพื่อเรา 여러분 내가 하는 말을 알아들어요? 못 알아들어요? พี่น้องถามว่าถ้าฟังเสียงฟังที่อาจารย์พูดรู้เรื่องไหมคะ 통역이 없으면은 여러분 내가 하는 말 알아들어요? 못 알아들어요? หมดเลย 예, 얼마나 고마워요, 그죠? ต้องขอบคุณผู้แปล 성자가 누구신지를 증거하는 일은 성령이에요. เช่นเดียวกันการที่เราจะรู้ว่าพระเยซูเป็นใครนั้นต้องได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงจะรู้ได้ 아멘. 네. 성령이 아니면 예수가 누군지 몰라요. ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำเราจะไม่รู้เลยว่าพระเยซูคือใคร 성령이 아니면 왜 십자가에 죽었는지 몰라요. ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำเราจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตายบนไม้กางเขน 믿을 수가 없는 거예요. ไม่สามารถเชื่อได้ 그래서 구원을 못 받아요. ก็เลยไม่สามารถได้รับความรอด 그래서 하나님은 아들만 세상에 보낸 게 아니라 성령도 보내셨어요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ส่งเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นแต่ได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย 성령이 아니면 예수님이 나의 구주이신 줄을 믿을 수가 없어요. ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำเราไม่สามารถที่จะต้อนรับพระเยซูได้
아멘. 아멘. 그래서 성령께서 예수 성자를 증거하심으로 우리는 비로소 믿게 돼요. เพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำให้เราได้เชื่อในพระบุตร 여러분 예수를 나의 구주로 믿으십니까? พี่น้องเชื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยเราของเราไหม 아멘. 그건 모두 성령의 증거하신 결과인 줄로 믿으시기 바랍니다. นั่นคือเป็นผลที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ 아멘. 아멘. 또 한 가지 성령이 하시는 일이 있습니다. และมีอีกงานหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงท 우리를 믿게 할 뿐만 아니라 우리로 하여금 전도하게 하셔요. ำไม่เพียงแค่ให้เราเชื่อเท่านั้นแต่ทำให้เราประกาศด้วย 아멘. 아멘. 성령으로 하지 않으면 예수님을 전도할 수가 없어요. ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำเราเราไม่สามารถประกาศได้ 예수님은 제자들에게 온 세상에 나가서 복음 전하라고 그래요. พระเยซูคริสต์ได้บอกสาวกว่าจงประกาศของประกาศจนถึงที่สุดปลายแผ่นโลก 전도하게 하시려고 여러 가지를 가르쳐줬어요. เพื่อสาวกจะประกาศพระเยซูคริสต์ได้ทรงสอนสิ่งต่างๆมากมาย 예수님은 제자들을 3년 동안이나 가르쳤어요. ได้ทรงสอนในเวลา3 ปี 얼마나 잘 가르쳤는지 몰라요. ทรงสอนทุกสิ่งทุกอย่าง 예수님이 행하시는 기적도 다 보여줬어요. ได้เห็นอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์ได้ท 그리고 이 제자들은 예수님이 십자가 달에 죽는 것도 봤어요. ำและสาวกเหล่านี้ก็ได้เห็นพระเยซูตายบนพระเศียร 죽으셨던 예수님이 지금 부활해서 살아서 지금 제자들 앞에 있는 모습도 보고 있어요. ได้เห็นพระเยซูเป็นขึ้นมาแล้วก็ยืนต่อหน้าสาวก 근데 이 제자들에게 부족한 게 뭡니까? มีอะไรที่สาวกยังขาดตกบกพร่อง 예수님한테 배웠지요. เรียนกับพระเยซู 예수님이 하시는 기적을 เห็น 봤지요. ศาสตร์จารย์พระเยซูทำ 죽으시는 것도 봤지요. ได้เห็นพระเยซูสิ้นพระชนม์ 부활하신 예수도 พระเยซู 봤지요. เป็นขึ้นมา 모자란 게 없어요. ไม่มีอะไรที่ต้อง 그러면 예수님이 야 너희들이 듣고 보고 배운 거 가서 빨리 가서 알려라 전해라 그랬을 거예요. พระเยซูก็เลยบอกว่าพวกท่านจงนำในสิ่งที่ท่านได้เห็นได้เรียนรู้ไปประกาศให้แก่ผู้อื่น 그런데 안 된다. แต่ก็ไม่ได้ 기다려라. ต้องรอก่อน 예루살렘을 떠나지 말고 อ 기다려라. ย่าเพิ่งออกจากเยรูซาเล็มต้องรอก่อน 왜 기다리라고 했어요? ทำไมต้องรอ 뭘 기다리라고 했어요? รออะไร 성령이 오실 때까지 기다려라. รอจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมา 성령을 받아야 나가서 전도할 수 있다. ถ้าได้รับการทรงนำจากพระเยซูถึงจะออกไปประกาศได้ 내가 보고 듣고 경험한 모든 것을 말할 때 성령으로 말해야 듣는 사람이 믿는다. ถึงแม้เราได้เห็นได้สัมผัสแล้วแต่ก็ต้องให้พระเยซูนำก่อนถึงจะทำได้ 아멘. 아멘. 우리도 마찬가지예요. เราก็เช่นเดียวกัน 우리가 다 배웠어요. เราทั้งหลายได้เรียนแล้ว 훈련했어요. ได้ฝึกฝนแล้ว 이제 나가려고 그래요. ถึงเวลาที่ออกไปแล้ว 근데 성령이 아니면 우리가 가서 전해도 듣는 사람이 믿지 แต่ 않아요. ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำเราการประกาศของเราก็จะสูญเปล่าจะไม่ถึง 아멘. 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 그래서 성령 충만달라고 간절히 기도할 때 나가서 전하면 듣는 사람이 믿어요. ค่ะถ้าเราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราไปประกาศผู้ที่ทางเราประกาศผู้นั้นเขาจะฟัง 아멘. 아멘. 우리는 성부 아버지 하나님이 보내신 아들을 성령으로 믿음으로 말미암아 전도할 수 있어요. ถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะสามารถมีความเชื่อและสามารถประกาศได้ 아멘. 자 이제 점심을 먹고 다시 모여서 몇 가지 말씀을 듣고 기도한 다음에 이제 나가 전도하겠습니다. ค่ะเราจะพักรับประทานอาหาร จากนั้นเราจะมาเจอกันที่นี่ แล้วก็ฝึกฝนอีกนิดนึงแล้วก็จะออกไปประกาศ 네. 기도하겠습니다.